มันเป็นเรื่องของคู่สมรสที่เป็นผู้หญิงทั้งคู่คือยุคสมัยนี้มันเป็นยุคสมัยที่ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันจะชายหรือหญิงเนี่ยก็สามารถที่จะสมรสร่วมกันได้แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวเรื่องนี้เนี่ยธีมของมันก็คือเราเน้นว่ารักมากไปมักจะเป็นอันตรายคือความรักเนี่ยมันมีหลายอย่างคือรักกันแล้วส่งเสริมให้ดีด้วยกันทั้งคู่ก็มี หรือรักกันแบบส่งเสริมให้เขาได้ดีไปเราภูมิใจที่หลังก็มีแต่เรื่องเนี้ยมันเป็นรักที่หวงแหนเอาไว้เพื่อจะให้อยู่กับตัวเองอย่างเดียวพอรักมากขนาดนั้นน่ะแทนที่จะทำให้ลูกของตัวเองหรือว่าคนรักของตัวเองสบายไม่ใช่มันกลับสร้างความทุกข์ให้เขาอันนี้คือธีมใหญ่ของวาดฝันวันวิวาคือชื่อมันเพราะนะวาดฝันวันวิวาวาดฝันว่าวันวิวาของเรานั้นมันจะดีแต่ความจริงแล้วอ่ะมันอาจจะทุกข์หนักมันอาจจะไม่สุขเท่ากับสิ่งที่วาดฝันเอาไว้ฉันยอมรับได้นะที่พี่รันชอบผู้หญิงแต่ฉันไม่อยากให้เป็นผู้หญิงคนนี้ถ้าเลือกเมียไม่ดีก็ยอมรับมาเถอะว่าเลือกไม่ดีไม่ดียังไงพี่รันน่ะเขาชอบทำตามคำสั่งเมียจะตายนี่ฉันทนไม่ไหวแล้วนะแกไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับฉันแม่ไม่มีสิทธิ์จับคู่รันกับคนอื่นรันจะไม่ให้ใครมาทำร้ายความรู้สึกของภรรยารันรวมถึงแม่ด้วยถ้าฉันรู้ว่าแกแต่งงานกับนั่นแล้วเป็นแบบนี้ฉันจะขวางทุกทางคือจริงๆแล้วเนี่ยจะว่าเป็นผู้หญิงโบราณก็ไม่ใช่เนาะแต่เขาเนี่ยมีความรักลูกแบบผิดๆอ่ะเอาง่ายๆดีกว่าเป็นผู้หญิงที่คือไม่พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ลูกไปมีชีวิตอะไรเลยคืออยากจะครอบครองลูกแต่เพียงผู้เดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาไม่เข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้นะเขาจะไม่เข้าใจว่าลูกเนี่ยเวลาโตขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีโลกของเขาซึ่งเขาจะมาเป็นแบบว่าเป็นโลกใบเดียวของตัวเองไม่ได้แล้วที่สำคัญคือเขาเนี่ยคือรักลูกในทางที่ผิดคือจริงๆแล้วในความเป็นจริงของความเป็นแม่ดีกว่าอย่างพี่กิ๊กเป็นแม่อย่างเงี้ยพี่กิ๊กก็จะรู้ว่าตอนเด็กๆเราทนุถนอมลูกได้อยู่กับเราตัวติดกันได้แต่วันหนึ่งพอลูกโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาต้องมีชีวิตของเขาซึ่งเราต้องการแบบนั้นในวัยเด็กอีกเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้อย่างนี้ดีกว่ามันก็เลยดูกลายเป็นแบบว่าเป็นความรักแบบผิดๆที่แม่ทำให้ลูกแบบนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรันก็ยังเป็นลูกอีกคนหนึ่งของแม่นะเสียใจที่สุดแล้วที่เลือกแต่งงานกับคุณแน่ใจแล้วเหรอว่าจะหย่ากันนะถ้าเลือกเมียไม่ดีก็ยอมรับมาเถอะว่าเลือกไม่ดีเดี๋ยวเย็นนี้พี่มารับน้องนินกลับบ้านไม่ต้องอย่าลืมสิคะว่าเราเป็นคู่รักไอดอลไม่ได้อยู่ต่อหน้าใครจะทำดีกับฉันทำไมก็แค่เลี้ยงข้าวคนแก่กลัวว่าจะอดตายไม่มีกินสวัสดีค่ะออมกรพัฒน์นะคะรับบทนีนพิรชาค่ะเป็นทายาทนักธุรกิจ100 ล้านนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็จะดูหลายคือในเครือเนี่ยมีธุรกิจหลายอย่างเลยแต่ว่าดูหลักๆก็จะเป็นร้านอาหารค่ะหลิงควองค่ะรับบทเป็นรัณพัฒน์นะคะเป็นทนายอายุ30 ปีค่ะแต่งงานแล้วมีภรรยาค่ะเมลินเคารพชีวิตคู่ของพี่รันตั้งแต่วันที่รู้ว่าพี่แต่งงานแล้วนีนเชื่อพี่มาเสมอนะแต่วันนี้พี่ทำให้นีนรู้สึกว่าเหมือนพี่มีโลกอีกใบหนึ่งที่นีนไม่รู้จักเลยค่ะก็เมลินยานะคะเป็นตัวละครที่น่ารักเรียบร้อยเป็นสาวน้อยในอุดมคติของคุณแม่ใช่ก็คือเป็นลูกสะใภ้ที่ไม่ว่าแม่บ้านไหนก็อยากได้อันนี้คือบอกไม่ใช่ขิงใช่ไหมคะเห็นด้วยครับเป็นครับเป็นในอุดมคติอย่าพูดกระอึกกระอักค่ะก็เป็นคาแรคเตอร์ที่อ่อนหวานอ่อนๆไม่มีฤทธิ์มีเดชแต่วิธีแต่งตัวแคนดี้ก็จะเห็นต่างจากน้องออมเยอะคือเนื่องจากว่าเรียบร้อยเป็นเทดิชั่นใส่เสื้อแขนตุ๊กตาหรืออะไรอย่างเงี้ยคอปิดอะไรอย่างเงี้ยคือนี่ชอบใช่และที่สำคัญยิ่งกว่าคือสามารถอยู่ในอาณาบริเวณของฉันได้คอนโทรลได้นางก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยคือตัวละครที่ฉันจะดึงเอามาเป็นพวกเพื่อจะแยกลูกสาวตัวเองออกมาจากอีกคนหนึ่งก็บอกแล้วสะใภ้คนนั้นไม่ดีต้องเปลี่ยนเป็นสะใภ้คนนี้แต่งอยากแต่งได้ก็อย่าได้นาตามบทไงแต่งได้ก็อย่าได้ซีทรูอะไรอย่างงี้ไม่มีไม่อันนะคะเป็นเจนซีค่ะแม่เป็นเจนอะไรเจนซีเหมือนกันแต่แบบว่าเจนซีที่แบบว่าอุ๊ยยังแบบว่าไม่ซีมากเจนซีที่คิดได้อ่ะกับเจนซีที่คิดไม่ได้ตายแล้วช่วยพี่ไม่ได้แล้วนะ
ก็น่ารักนะคะ ก็ตามวัยเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คล้ายๆหลิงออมอ่ะก็แบบเป็นสไตล์แบบเด็กรุ่นเจนนั้นอะไรอย่างเงี้ยพอได้ทำงานก็รู้สึกดีจริง ๆ แล้วเนี่ยน้องๆทั้ง3คนเนี่ยที่ได้ที่กิ๊กร่วมงานด้วยเนี่ยกิ๊กรู้สึกว่าเขาก็เอาพลังมาให้เรานะพลังความสดใสทำให้เราใช่ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำงานแล้วเราก็มีความสุขแบบว่าได้แบบนึกออกไหมมันเป็นอะไรที่มันคนละเจนก็จริงแต่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้เวลาทำงานเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการดึงพลังซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย รับบทไม่มีปากเสียงพี่หลิงบอกว่าทำไมหนูถึงไม่ช่วยพูดอะไรเลยเราเป็นเด็กใหม่ไงเราจะไปพูดอะไรได้ น้องทำงาน professional มากนะต้องชมน้องถึงน้องจะแบบอายุยังน้อยอะไรอย่างเงี้ยหลิงไม่รู้ว่าเขาผ่านมากี่เรื่องแต่ว่าน้องทำงานแบบว่ามืออาชีพคือมันจะมีการปรับแก้อะไรอย่างเงี้ยอยู่หน้าเซตตลอดแล้วน้องเขาก็ปุ๊บก็คือปรับได้เลยจำได้เลยแล้วเข้าใจแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ซอฟต์เป็นน้องที่แบบน่าเอ็นดูค่ะ อยู่ในห้องคุยเรื่องหมา น่ารัก ทำตัวเป็นลูกผู้ชายหน่อย ทั้งหมดที่เธอทำเนี่ยเธอทำตัวเองทั้งนั้นเลยนะ ใครเขาก็รู้ว่าเขาซื้อหัวหน้าไว้โชว์มันรับบทเป็นอัดครับผมก็เป็นผู้ชายแสนดีใจดีอบอุ่น เป็นลูกเขยที่ใครๆก็อยาก จริงๆคือตรงกันข้ามหมดเลยอัดมันเป็นคนที่ผมว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่ร้ายที่สุดที่ผมเคยรับบทมาแล้วคืออันนี้คือร้ายแบบขนาดที่วันๆไม่คิดจะทำอะไรหาเรื่องวางแผนอยากให้เกิดความแตกแยกของทุกคน เพราะว่าตัวเองมีปมที่แบบฝังใจเจ็บมามีปล่อยด้ม ปมด้วย เฮ้ยเอาไป1ก่อน จริงๆก็เป็นคนที่แบบนั่นแหละครับไม่ว่าจะวันนี้จะมีงานอะไรเกิดเหตุการณ์อะไรใครมาในบริษัทเขาก็จะคิดแผนการทำให้เกิดปัญหาหมดเลยเป็นคนเจ้าแผนการที่ไม่ใช่ในเรื่องนั้น ไม่ใช่ในเรื่องดีด้วย ขับเคลื่อนปัญหา ขับเคลื่อนคอนฟ lict คือเรื่องของอัดอะในหนังสือมันมีนิดเดียว แต่เราขอขยายเรื่องของอัดเพื่อให้อัดเนี่ยมันเป็นตัวแปรตัวเปลี่ยนที่จะทำให้แผนของกิ่งกมลสำเร็จในขณะเดียวกันก็เสริมความอะไรอะความที่ตัวเองไม่ชอบรันด้วยอะให้สมหวังอะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเนาะในนิยายมันแบบว่าอาจจะจบแบบน้อยๆเรื่อยๆธรรมดาแต่ว่าในฐานะที่เป็นซีรีส์เป็นละครเราจึงต้องเติมรสชาตินี้เข้าไปถึงแม้ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่นอกเหนือจากในนิยายแต่เราคิดว่าเราก็ไม่ได้ทำให้เนื้อหาของนิยายเสียไปแต่ทำให้เห็นว่าบางทีแรงแค้นแรงอาฆาตแรงความไม่ชอบขี้หน้ากันเนี่ยมันก่อให้เกิดสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วก็ทำลายชีวิตของตัวเองไปด้วยเราก็เลยทำให้ตัวของอัดเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่ามีปูมหลัง มันต่อยไม่หยุดเลยมันต้องใช้คู่กันอ่ะโอ้ยเธอทีไรเธอไม่โดนตบก็โดนต่อยไม่เคยสู้ใครได้เลยชีวิต บอกเลยว่าคนดูต้องอึ้ง ร้ายสุดๆเลยร้ายจนแบบหลิงคิดว่าคนดูน่าจะเกลียดพี่จ๊อบมากเลยอะ เก็บของคุณทั้งหมดออกไปจากที่นี่ ในฐานะภรรยาพี่รันห่วยแตกที่สุด ผมรับบทเป็นนายพักภาคินครับก็คาแรคเตอร์ก็จะเป็นคนที่เรียกว่าอบอุ่น แล้วก็รักครอบครัวมาก น้องสาวเราคือเบอร์1แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแต่มีความใจร้อนอยู่นิดหน่อย แล้วก็เห็นเรื่องของแบบความสำคัญของครอบครัวแล้วก็อยากดูแลน้องสาวปกป้องน้องสาวอะไรเงี้ยครับห่วงนะห่วงน้องสาว ห่วงมากเพราะผมรู้สึกว่าเราเลี้ยงมาแบบรักของเราอะไรเงี้ยแบบครอบครัวเราคือเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากแล้วก็มีน้องสาวคนเดียว ซึ่งเราก็ดูแลเขามาดีตลอดเรารู้สึกว่าคนที่จะมาดูแลน้องเราต่อไปเนี่ยก็ต้องดูแลให้ได้เท่ากับบ้านเราเหมือนกันอะไรเงี้ยครับมันก็เลยมีความคาดหวังขึ้นมาเยอะออมก็ดูหมวยมากขาวมากเพราะฉะนั้นพี่ชายที่เราเลือกคนแรกคือป๊อปเราบอกต้องเลือกป๊อปเพราะป๊อปกับออมอยู่ใกล้ๆกันน่ะมันก็โอเคแล้วที่สำคัญคือเขาเคยเล่นด้วยกันมาแล้วในจุฑาเทพก็ดูน่ารักดีซึ่งออมอะรักพี่ป๊อปแบบเป็นพี่เป็นน้องกันมาตั้งแต่เรื่องนั้นอะแล้วก็คือสนิทกันมากก็กลายเป็นแบบเจอพี่ป๊อปเรื่องนี้มันแน่อะไรอย่างเงี้ยแล้วชีก็ได้เล่นเป็นพี่ชายฉันอีกตรงเลยแฮปปี้เลยแล้วก็แบบเหมือนมองตาก็รู้ใจแบบอะไรพี่
จัดการเลยเขาทำหนูอกหักพี่อย่างเงี้ย หน้าเหมือนเลย หน้าตาเหมือนกันเลยออมรู้สึกว่าแคสบ้านน้องนีนอะหน้าตาเหมือนกันเพราะว่าพี่เอ็มที่เล่นเป็นพ่อออม พี่ป๊อปที่เล่นเป็นพี่ชายออมอะเดินมาคือแยกไม่ออกเพราะหุ่นและหน้าเหมือนกัน แล้วแม่ก็หน้าเหมือนพี่ป๊อปแล้วออมก็หน้าเหมือนพี่ป๊อปแล้วออมก็หน้าเหมือนแม่อีกทีหนึ่งออมก็แบบทำไมทุกคนมันหน้าเหมือนกันหมดเลย ว่าหน้าคล้ายกันอะไรเงี้ยครับ คล้ายเหรอพี่ หรือว่าผมว่าอาจจะด้วยแบบ คล้าย ทรง มี ผมหรือเปล่า มีตาซ้ายตาขวาคนละข้างแล้วก็มีจมูกมีหู แต่ในเรื่องผมย้ายตามมาไว้ตรงนี้ คือแต่งเอฟเฟกต์ทุกวันเลย โอ้จริงเหรอหนูไม่เคย ใช่ เห็นเลยอะ พี่เอาหูมาตรงนี้แล้วตาอยู่ตรงนี้ ในเรื่องเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวอีพีหลังๆมันจะเริ่มสับไปเรื่อย อันจริงป่ะ ๆ เรื่องจริง เต็ง แล้วทำไมทำแบบนั้นนะแล้วมัน ก็ จะ เต็งไงมันตอนที่แบบว่าหาน้องสาวไม่เจอค้นหา ใช่ ไม่อันนี้มันก็ผิดจากนี่ดิเหมือนหนูดูนิยายอยู่นะมันไม่มี อันนี้มันเป็นมัลติเวิร์สของวาดฝันแต่หนูค่อยดู จะมา อีพี ทำเป็น กลางๆมัน ละ จะ คร เริ่ม ช่อ แบ ง บ สามนาทีมันก็ต้องมีอะไรที่ ใช่ เพิ่มและพิเศษขึ้นไป คือ อันนี้ ป้า เขา แจ๋ว เป็นแบบสเปเชียลอีพีป่ะแบบเพิ่มอีพีแบบเล่น พี่สาวคนสวย ชอบนะคะ เป็นแฟนกันนะ ตอนนั้นอ้อมตื่นเต้นแล้วก็แบบมีแพชชั่นมากอะหมายถึงมันเป็นเหมือนแพชชั่นใหม่ๆ เราได้เล่นละครเรื่องใหม่ทีมใหม่แล้วเป็นเรื่องที่เราเคยอ่านเนื้อเรื่องมาแล้วมาดูมันด้วย เป็นแรงชีวิตเหมือนกัน ต้องบอกว่าหลิงอะไม่ได้อ่านนิยายเลย แต่ว่าหลิงรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วเป็นเรื่องที่เหมือนทันสมัยด้วย หลิงเชื่อว่ายุคนี้มีคนเจอแบบนี้เยอะ ใช่ก็เลยอยากเล่นน่ะมีคิวออนไลน์ก่อนหน้านี้ 2-3 คิวนะคะ เราก็ไม่โทรมาบอกขอให้นินต่อให้น้องนิน รอจนเบื่อเลยอ่ะ ให้หนูรอจนเบื่อเลยอะ นี่ไม่ยอมเลยนะ นินไม่ยอมนะที่เราต้องชดเชยให้เขาด้วยนะ พนักงานทำหน้าไม่ถูก เหมือนออกมา ใช่แล้วน้องนินให้พี่ทำอะไรแล้วก็งง แล้วน้องนินจะให้พี่ทำอะไรเหรอคะ เคยทำนี่ แล้วไอ้นี่ก็งงๆแล้วว่า ยื่นแก้มทำไม มันจับหัวแบบว่าเอาหน้าโขกแก้มเลยอะไม่เอาปากเขาจูบที่แก้มนั่นแหละใช่ช้าเร็วๆที่รักน่ารักที่สุดเลยที่รักน่ารักที่สุดเลยพนักงานมา ก็มีการนัดคุยกันนัดรีฟลูก่อนเหมือนป้าแจ๋วจะให้ความสำคัญกับการที่แบบว่ามุมมองของตัวละครนี้มองตัวละครตัวอื่นเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็จะกางออกมาแชร์กันใช่ตรงนี้ค่ะ ของออมที่ออมต้องเวิร์กออมรู้สึกว่าออมเวิร์กกับคือไม่ต้องเวิร์กกับความสนิทเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมา 2-3 ปีเนาะแล้วเรารู้จักกันมานานกว่านั้นด้วยเพราะฉะนั้นแบบความสนิททิพย์เชื้อเหมือนคนแต่งงานอะไรเงี้ยมันแบบมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่จะยากตรงที่แบบปัญหาหยุมหยิมอย่างเช่นแบบปัญหากับแม่แฟนอะไรอย่างเงี้ยจะแบบไม่จะต้องเวิร์กนิดนึงว่าแบบอ่ะถ้าผู้ใหญ่เขามีปัญหากับแม่แฟนจริงๆมันจะต้องเป็นประมาณไหนประมาณนั้นแต่ว่าถามป้าแจ๋วก็ได้คำตอบทั้งหมดเขาก็เล่าในมุมป้าแจ๋วก็เล่าในมุมของป้าแจ๋วให้ฟังว่ามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็เล่นตามที่เราเข้าใจ มีการแบบเหมือนนั่งคุยกันน่ะนั่งคุยกันว่าหลิงคิดว่าสมมติหลิงเจอสถานการณ์นี้หลิงจะทำยังไงแล้วคิดยังไงรู้สึกยังไงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้อ่านบทหรือว่ายังไม่ได้เปิดกล้องแล้วพอเจอมุมมองต่างๆของตัวละครที่มองเข้ามาในตัวรันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันมากเลยที่คือจริงๆรันกับหลิงมีมุมมองที่ต่างกันกับสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเจอคนในออฟฟิศเจอแม่หรือว่าเจอภรรยาก็ตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันแล้วสุดท้ายเราก็ต้องอ่านบทมาตบเข้าว่าทำไมตัวละครตัวนี้ถึงทำแบบนี้เราก็ค่อยพัฒนาตัวละครในระหว่างที่ถ่ายทำเอาแกไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับฉัน แม่ไม่มีสิทธิ์จับคู่รันกับคนอื่นรันจะไม่ให้ใครมาทำร้ายความรู้สึกของภรรยารันรวมถึงแม่ด้วย ก็เพราะพี่เป็นแบบนี้หนูถึงตัดใจจากพี่ไม่ได้สักที คือออมรู้สึกว่าการทะเลาะที่แรงขนาดเนี้ยมันค่อนข้างฟิกชันนิดนึงมันสามารถคนเราทะเลาะได้แต่ว่าจะไม่แรงตลอดเวลาอย่างนี้แต่ถามว่ามัน
มันคืออรรถรสในการดูอะแล้วออมก็ได้มีโอกาสดูในบาง EP แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยออมก็เลยแบบมันเป็นอะไรที่แบบมันคือฟิกชั่นอะมันคือละครที่แบบนี่แหละที่คนไทยต้องการอย่างเงี้ยและตัวเราด้วยก็นานๆทีจะระเบิดอารมณ์สนุกเลย อันนี้พูดตรงๆว่าสนุกเลยมัน ทะเลาะกันมันอะใครชอบดูละครแนวนี้คือทะเลาะมัน อ้าวเร็วโทษพร้อมยัง พร้อมยังอ่อน พร้อมพี่หลิงพร้อมยัง ขอดมหน่อยมันคือโจ๊กแบบมันเป็นโจ๊กผิวใช่ไหม ใช่ครับ เดี๋ยวเอายัง ตอนแรกอะเดาไม่ถูกเลยว่าพี่คิกตัวจริงจะเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยคิดด้วยอะไรเงี้ยจนกระทั่งมาเจอกันครั้งแรกก็คือแบบอุ้ยเขาเป็นคนเฟรนลี่มากเลยแล้วก็น่ารักแล้วก็ไนซ์คนที่ดูร้ายๆในละครมักจะดูไนซ์เสมอเลยอะตัวจริงเสมอจริงๆอะแต่เขาเป็นป้ากิ๊กเป็นคนตลกมากแล้วก็ดูแลเหมือนแม่เลยอะแบบออมกินเชอร์รี่ไหมลูกวันนี้มาละออมกินบลูเบอร์รี่ไหมลูกออมไปออกกำลังกับป้าเชื่อป้าแค่เดินออกมาจากบ้านไปไหมเดี๋ยวป้าไปรับก็ได้รอบที่2ยังไม่ควรคือแบบ แม่น่ารัก ใช่คือแม่น่ารัก แบบว่าดูแลตัวเอง ดูแลคนอื่นป้ากิ๊กอะแล้วก็เวลาเล่นก็คือแบบบางครั้งก็จะชอบหลุดขำกันด้วย เพราะว่าเหมือนหยุดขำแล้วคนที่หยุดขำไม่ได้อะคือป้ากิ๊ก พี่นาน พอได้แล้วค่ะแม่กลับไปก่อนนะคะ ขอร้องแม่กลับก่อนก็ได้วันนี้เห็นเนี่ยพี่รันแล้วเนี่ย ปึ๊บ แล้วก็พี่กิ๊กขึ้นรถแล้วขับออกไปเลย เปิดรถเลยนะคนนี้เลยนะก้าวคุณแจขึ้นรถอ่ะ เอาจริงๆตั้งแต่ซีนแรกอะหลิงก็ตลกพี่กิ๊กแหละ เขาแบบทำหน้า ฉากแรกของแม่ก็คือเดินมาเกาะรั้วแล้วก็ว่าพี่รันแล้วแม่ตาโตๆอะทำหน้าจ่องๆแล้วตลกอ่ะ พี่รัน แบบว่า แม่ไม่มีที่จะไปแล้วแม่ขอมาอยู่กับพี่รันได้ไหมนี่ไงฉากบู๊กับแม่ไง แต่อันนั้นแม่ใส่เต็ม แต่ว่าคือมัน สุดๆถ้าเราเนี่ยมันแม่เล่นฉากบู๊แบบ ตบกันเบาๆค่ะดูนี่ยังฉันไปได้แล้วหนูเหรอ หน้าด้านใช่หน้าด้าน คือแม่ช่วยเซฟเราหนักมาก แต่แรงที่แม่ใส่ลงมา มันจะแรงกว่าปกติหมายถึงแบบคือมันไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรนะคือแม่เซฟให้หมด แต่ว่าแรงอ่ะมันคือแรงเสมือนจริงอ่ะเต็มร้อยสนุกมากเลยรู้สึกเหมือนแบบเราสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะคือเราใช้แรงที่สุดของเราแล้วเราก็ยังสู้แม่กิ๊กไม่ได้แม่กิ๊กเห็นตัวเล็กๆนะแรงเยอะมากพี่รันดึงไม่ออกอ่ะตลกมากเลยสินะชอบที่สุดเลยอยากให้ทุกคนเห็นมากเลยอ่ะ แย่งอะไรกันเราพี่รันเขาเลือกเอง แกปล่อยไม่ได้ ตัวแกคิดว่าชนะใช่ไหมคิดว่าแย่งพี่รันไปจากฉันได้แล้วอย่างนั้นเหรอแล้วก็เริ่มพูดเริ่มท่ากันเลยนะถ้าไม่ใช่เพราะแกลูกสาวฉันจะไม่มีวันหันหลังให้กับฉันเด็ดขาด ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นมันก็เป็นปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของฉัน ออมนี่เขาแบบล้นเหมือนกันไงเราล้นเขาก็ล้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นด้วยกันมันก็แบบจะมีแต่ความสนุกพี่กิ๊กว่ามันเป็นความบันเทิงมากกว่าในลักษณะของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดเร็วแล้วกิ๊กก็พูดเร็วเวลาที่กิ๊กรู้ว่าเขาพูดเร็วเนี่ยป้าแจ๋วต้องบอกแล้วว่าเขาต้องพูดเร็วมาปังกิ๊กก็จะรู้ตัวว่ากิ๊กต้องพูดช้าลงละเพราะว่าอีกคนนึงจะทำให้กิ๊กพูดเร็วไปด้วยกิ๊กก็พยายามช้าป้าแจ๋วบอกว่าให้เรียงลำดับอารมณ์ดีๆนะมันก็อยู่ในหัวกิ๊กแล้วว่าโอเคเมื่อไหร่ที่กิ๊กเข้ากับคนนี้กิ๊กจะเป็นแบบนี้เวลากิ๊กเข้ากับหลิงกิ๊กจะเป็นแบบนี้กิ๊กจะต้องมีสติในการเป็นกิ่งกมลที่แบบว่าเรียงอารมณ์ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในหัวกิ๊กตลอดเวลายังไงนะพี่หลิงยังไงนะไม่ได้ไปกินกระมวลกิ่งกมลเนี่ยปะทะกับน้องหลิงที่เป็นลูกเนี่ยมันมาจากความจริงใจของแม่คนหนึ่งซึ่งจะถ่ายทอดให้กับลูกแววตาความรู้สึกที่ส่งไปให้หลิงเนี่ยแม้กระทั่งตัวหลิงที่ส่งให้กิ๊กเนี่ยกิ๊กก็มั่นใจว่าหลิงพยายามเต็มที่แล้วกิ๊กเชื่อมากว่าป้าแจ๋วเขาคอยแบบซัพพอร์ตอยู่แล้วว่าอะไรที่มันแบบเยอะไปน้อยไปเขาจะคอยบอกเพราะฉะนั้นการเล่นของกิ่งกมลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฟรีมากสำหรับพี่กิ๊กแล้วพี่กิ๊กรู้สึกว่าแบบ
อิสระมากๆในการเล่นแล้วมันแบบเป็นตัวเองจะว่าเป็นตัวเองก็ได้ในความเป็นแม่ แต่ว่าในการส่งความรู้สึกให้กับลูกเนี่ยอันนี้มันเลียวมากๆอันนี้เป็นของจริงซึ่งแบบเรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นกิ่งกมลเนี่ยแล้วเราเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะเป็นยังไงในแบบฉบับของเราเราก็มาคุยกับพี่กิ๊กว่าในนิยายเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้พี่กิ๊กในฐานะที่เป็นแม่คนแล้วพี่กิ๊กก็มีลูกสาวด้วยแล้วลูกสาวโตเป็นสาวแล้วเนี่ยพี่กิ๊กคิดว่ากิ่งกมลในนิยายเนี่ยเป็นยังไงใช่เราก็ไปดีเบตกันแล้วเราก็บอกว่าจริงๆแล้วว่าเราไม่อยากให้ตัวละครตัวนี้มันดูแบนๆมันดูเป็นแบบว่าเป็นแม่ผัวตัวร้ายอะไรแบบนี้เฉยๆแต่เราอยากทำให้คนดูทั่วไปซึ่งมันเป็นจริงเนาะในชีวิตเนี้ยในครอบครัวทั่วไปมันมีก็คือทำยังไงพี่กิ๊กถึงจะเป็นแม่ที่คนดูทั้งเกลียดแล้วก็สงสารได้ด้วยคือเกลียดนี่ในฐานะที่แบบว่าตัวละครเนี่ยมันร้ายกาจกับลูกขนาดเนี้ยแต่ในขณะเดียวกันคนดูก็ต้องสงสารแล้วก็เข้าใจในความร้ายกาจของพี่กิ๊กว่าสิ่งที่เขาร้ายขนาดเนี้ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากความรักลูกไหมคือเขาไม่ได้เกลียดลูกนะเขารักลูกแต่มันรักเกินไปไหมใช่อันเนี้ยมันทำให้ตัวละครที่เราทำเนี่ยมันมีความเป็นราวคาแรคเตอร์ก็คือคาแรคเตอร์ที่มันมีความกลมมากขึ้นคือไม่ใช่ว่าจะร้ายแว่นอย่างเดียวแต่ความจริงแล้วมันมีช่วงที่น่าสงสารของเขาที่เราดึงออกมาใช้ได้ด้วยเขาแค่ซื้อหัวหน้ามาโชว์นั่นแหละพูดอย่างนี้เลยคือตอนแรกอ่ะคือมันโชคดีตรงว่าตอนที่เราเคยทำงานตอนเทวพรหมเนาะมันก็จะเป็นคู่กัดกันอยู่แล้วแต่มันจะเป็นคู่กัดแบบความคอมเมดี้อ่ะมันจะเป็นแบบกัดกันเล่นๆแต่เรื่องนี้คือมันแบบกัดจริงโอ้กัดจริงแล้วมันแรงมากใช่มันถึงขั้นแบบจ้องทำร้ายเขาในทุกกิริยาบทอะไรเงี้ยมันก็จะมีความซีเรียสขึ้นแต่ก็ดีที่แบบพอเราเคยทำงานกันมาแล้วอ่ะมันก็จะกล้าเล่นกล้าแบบกล้าเชื่อเฉือนอะไรกันอย่างเงี้ยแต่ว่าก็นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่เล่นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอลิกับผู้หญิงอ่ะปกติสมมุติว่าถ้าใกล้เคียงที่เคยเล่นมาก็จะเป็นกับพี่อเล็กก็จะมันก็เป็นชายบัฟกันอะไรอย่างเงี้ยแต่กับหลิงอ่ะโอ้โหมันเราก็ต้องมองเขาเป็นอลิจริงๆไม่ได้เราก็ต้องตัดเรื่องชายหญิงไปเลยเราก็คือไม่ชอบก็คือไม่ชอบคิดจะทำร้ายเขาต้องคิดทำร้ายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆตัวละครนี้มันถูกเล่ามาในเชิงเป็นตัวอย่างในสังคมเป็นตัวอย่างของคนที่แบบเชื่ออะไรเห็นอะไรในมุมเดียวจนเกินไปมันแบบสุดโต่งอ่ะสมมุติว่าแบบไม่ชอบอะไรก็ไม่ชอบแบบไม่มีเหตุผลแบบเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีคือไม่ว่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามกันก็จริงแต่แบบถ้ามันสุดโต่งเกินไปอะไรเงี้ยคือเป็นตัวอย่างที่ให้เห็นชัดๆเลยว่ามันคือไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมไม่ว่าจะกลับกันอ่ะเป็นในเชิงไม่มีเหตุผลก็คือไม่ดีมันต้องแบบนี้สิครับน้องสะพ้ายคุณทำให้ผมประทับใจมากเลยนะครับพ่อครับผมว่าคืนนี้เนี่ยเราคงต้องฉลองหน่อยมั้งครับเอาผมว่าห้ามไม่เมาห้ามกลับบ้านทำไมแล้วเขาเมาเขาทำไมไม่เหนื่อยฉันอีกไงน้องเราอ่ะมันก็ต้องทนุถนอมอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะครับแล้วเป็นผู้หญิงด้วยผมว่าหลายๆคนที่เป็นพี่ชายและมีน้องสาวน่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะน้องสาวหรือพี่สาวเนี้ยเราต้องมีแบบความรู้สึกว่าอยากจะปกป้องแบบคนที่เรารักอยู่แล้วเนี่ยแล้วเหมือนเราก็ถูกถ่ายทอดมาทางบ้านพ่อแม่เราถูกสั่งสอนมาว่าให้แบบโอเครักกันดูแลกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคส่วนหนึ่งในคาแรคเตอร์เนี่ยมันก็เลยรักน้องสาวมากเป็นพิเศษแล้วในชีวิตจริงผมเองก็มีน้องเหมือนกันก็เลยโอเคพอจะเป็น reference ได้ว่าคนที่เขาแบบมีความรักความผูกพันในครอบครัวมันแบบประมาณไหนอะไรเงี้ยครับด้วยความที่มันสนิทกันอ่ะพี่แบบเวลาเราเข้าฉากด้วยกันอ่ะบางทีมันจะมองหน้ากันแล้วมันจะขำอัตโนมัติอะไรเงี้ยแล้วเหมือนบทผมอ่ะมันจะพูดยาวใช่ไหมยายออมเขาก็จะพูดพอเขาจบปุ๊บอ่ะเขาก็จะเริ่มขำแล้วแบบเขาแค่เห็นหน้าผมอ่ะเขาก็ขำอะไรไม่รู้แต่เขารอบแรกกล้องไม่รับหน้าเขาแต่กล้องรับหน้าผมอยู่แล้วผมต้องแบบเหมือนพยายามจิกตัวเองไว้ว่าแบบอย่าพึ่งอ๋อพี่แป๊บนึงพี่ต้องพูดอันนี้ออกมาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าตอนนั้นอ่ะมันก็เป็นแบบอีกคัดหนึ่งแล้วก็เลยรู้สึกว่าอะไรแบบนี้มันเป็นความสนุกเหมือนกันนะที่แบบได้เจอกับคนที่เราแบบรู้จักได้ทำงานด้วยกันใช่กับพี่หลิงอย่างเงี้ยเหมือนกันคือปกติเราจะไม่ค่อยกินอาหารในฉากใช่ป่ะครับ
อาหารบนโต๊ะอาหารเนี่ยเราก็จะกินเล่นๆอะไรเงี้ย ชอบมาก เหมือนหลิงกลับมาจากฮ่องกงเลยสักอย่างไงพี่กินแกงส้มเกือบหมดถ้วยปลาทูกินอะไรเงี้ยแล้วผมคิดมาตลอดว่าหลิงไม่กินเผ็ดแต่คือเขากินแบบกินแซ่บอะพี่ ไม่กินเผ็ด ใช่เนาะแต่คือพี่เข้าใจว่าหลิงไม่น่าจะกินเผ็ดแต่หลิงกินแกงส้มแกงเหลืองอะครับตากแล้วผมก็เฮ้ยแบบหิวข้าวหรืออะไรเงี้ยโอ้แบบเลี่ยนมากตอนนี้อยากกินอาหารเยอะๆแล้วซีนนั้นพี่ก้อยครับแม่ก้อยต้องพูดว่าแบบพี่หลิงกินข้าวเยอะนะลูก แต่คือแบบตอนที่ ตอนที่มันขัดแล้วคือหลิงกินไม่หยุดแล้วภาพหนึ่งของผม อาหารคอนไหม ไม่คอน คือกองต้องสั่งเพิ่ม ต้องไปหาซีนนี้กันว่า อาหารคอนไหม ซีนไหนที่แบบ ใช่แบบ แกงเหลืองแกงส้มไม่คอน พี่รันกินบ้างสิลูกแต่พอตัดมาคัดคือพี่รันกินอยู่คนเดียว จังหวะประจันกันเมื่อกี้ วอนแม่เอ็นดูน้องหน่อย เปล่าเขาแค่เข้ามาถึงจังหวะเฉยๆ เดี๋ยวค่อยไปรับฝั่งนู้นไง สมมติได้แต่คนไม่เลย พักต่อไปเลยจ้ะอับย้ายอยู่ วิ่งตามง้อ วิ่งตามน้องแบบทิ้งสะโพกเลย ทิ้งสะโพก ความรู้สึกของพี่ดูก่อนมอง ใช่แล้วเราก็โดนหักอก เอ้าหนูรักเขาเหรอ หนูรักเขาคือเราเห็นพี่รันมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วเราก็ปลื้มพี่เขามาตั้งแต่เด็กๆเพราะเขาเหมือนแบบว่าเป็นสาวฮอตประจำหมู่บ้านอะไรแบบนี้ใช่เหมือนเราก็แบบมันชอบพี่เขามาตั้งแต่เด็กอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันพี่เขาโตขึ้นไปทำงานในเมืองอยากจะตามพี่เขาไปเขาเรียนทนายอยากจะเป็นทนายเหมือนพี่เขาก็เลยเหมือนแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในชีวิตในการเรียนต่อใช้ชีวิตแล้วก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจในการแบบสายงานอาชีพนี้อะไรแบบนี้ค่ะก็เลยเรามีเส้นสายเนาะแม่เขาก็ชอบเราก็ชอบพี่เขาแล้วก็ฝากเรามาทำงานกับพี่เขาเลยแล้วกันอะไรแบบนี้ก็เลยเหมือนเป็นลูกกระจอกเดินตักตามว่าแบบน้ำชอบพี่โซน น้ำชอบพี่โซนแต่พี่โซนไม่ชอบน้ำใช่เปลี่ยนแปลงเมื่อพี่โซนขัดผิวเมื่อพี่โชนเนี่ยค่ะเอาจริงๆเราเป็นคนดีหลายคนจะชอบมองว่าเราใช่ตัวละครเราเป็นคนแบบว่าไม่ดีว่าแบบเหมือนรู้อยู่แล้วว่าเขาแบบรักกันแต่เราก็ยังเอาตัวเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นแต่จริงๆแล้วก็คือเราไม่รู้มาก่อนว่าเขาแบบชอบกันเขาแต่งงานกันแล้วเขาวางแผนอะไรอนาคตด้วยกันหมดแล้วแล้วเราก็เหมือนแบบเอาตัวเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นทำให้แบบเฮ้ยเรารู้สึกผิดมากเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นเลยเราแค่มองพี่เขาว่าแบบเป็นคนที่เป็นแรงบันดาลใจสำคัญเราแล้วถ้าเกิดมีโอกาสเราก็แบบอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับพี่เขาแต่ถ้ามันไม่ได้แล้วเราก็อยากจะมองพี่เขาเป็นแค่พี่สาวคนนึงอะไรแบบนี้ใช่ก็คือเป็นเด็กดีคนนึงมีสามัญจิตสำนึก สามัญสำนึกโอ้โหน้องเอามา7 คำเลยเมื่อกี้ อยากทำให้มันยาวๆ สำนึก สามัญจิตสำนึก แต่มันก็ได้นะก็คือแบบลึก ใช่ เข้าไป มันเป็น มันลึกเข้าไปเลย หนูคิดมาแล้ว โอเค สามัญจิตสำนึก หนูคิดมาแล้วใช่สามัญจิตสำนึก พอแล้วแม่กลับได้แล้ว รันไม่ได้ไล่แม่ค่ะ แต่แม่ควรกลับแล้วนะคะป่ะเดี๋ยวรันพาไปส่ง คือต้องพูดก่อนว่าการที่ครอบครัวอบอุ่นกับนิสัยเราที่เราโตมามันคนละเรื่องกันในความเป็นจริงออมก็อบอุ่น แต่ออมก็จะมีนิสัยที่ต่างไปจากคุณแม่นึกออกไหมคุณแม่อาจจะดูสงบนิ่งแต่ออมแบบล่าเริงมาจากไหนก็ไม่รู้คือ extrovert ผ่าเหล่าเลยพ่อแม่น้องชายทุกคนก็คือ introvert หมดแล้วออมมาจากไหนก็ไม่รู้ทั้งที่ก็อยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันเอาว่ามันอาจจะแบบมาจากสังคมรอบๆด้วยอะไรเงี้ยออมก็เลยตีโจทย์ไปว่าน้องนีนก็น่าจะเช่นกันคือครอบครัวเขาอบอุ่นครอบครัวเขาหวานอะไรเงี้ยแต่ตัวน้องนีนอาจจะเป็นคนสู้คนมาตั้งแต่เด็กก็ได้หมายถึงแบบการเลี้ยงดูของเราไม่เหมือนกันแบบแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ที่พี่หลิงพูดว่ารู้สึกว่าบ้านของน้องนีนะเป็นบ้านที่ค่อนข้างอบอุ่นและแบบ supportive มากบ้านของรันจริงๆมันก็เหมือนครอบครัวทั่วไปที่อาจจะเป็นที่แบบฐานะปานกลางอะไรอย่างเงี้ยมีความตีกรอบให้ลูกว่าอยากให้ลูกเรียนเก่งอยากให้ลูกทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีการแบบป้อน mindset อะไรบางอย่างเข้าไปตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแบบว่าลูกต้องเข้มแข็งนะลูกต้องเรียนเก่งนะโตมาลูกก็ต้องท
ทำงานอาชีพที่มั่นคงนะหลิงเชื่อว่าตัวละครอ่ะมันต้องได้รับอะไรสารอะไรแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กแต่ถามว่าตัวละครแฮปปี้ไหมมันแฮปปี้เพราะว่าไม่ว่าอะไรอ่ะมันไม่ว่าเจออะไรอ่ะมันก็อยู่ในอ้อมกอดของแม่นี่ก็เป็นอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่พอเจอปัญหามันก็ยังแบบโลเลตัดสินใจไม่ได้อ่ะไม่ได้เป็นคนที่สตรองขนาดนั้นแต่ต้องถามว่าตอนเด็กๆอ่ะคือสนิทกับแม่กับพ่อมากๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าตอนเด็กๆว่ามันขาดอะไรหรือว่าอะไรก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนั่นแหละค่ะจนกระทั่งมาเจอปัญหาภรรยากับแม่ บ้านนีนเนี่ยเป็นบ้านที่อบอุ่นกว่าบ้านรันเพราะฉะนั้นเพื่อนคอนเซปต์เสื้อผ้าก็จะเห็นว่าบ้านนีนเนี่ยมันจะเป็นสีที่แบบว่าโทนอุ่นแล้วก็ดูสดใสร่าเริงอะไรเงี้ยดูแบบอยู่แล้วสบายใจอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่าบ้านเนี้ยเขาเป็นบ้านที่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นที่พักพิงสำหรับรันบ้านรันเนี่ยมันทุกข์ยากมากมันมีแต่ความตึงเครียดไปหมดเวลารันมาที่บ้านนีนเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นที่เซฟโซนเป็นที่พักพิงใจของเขาอะไรเงี้ยพี่ก็เลยเลือกโทนที่มันเป็นโทนอุ่นๆเมื่อกี้มีพ่อที่แบบชุดออกจะเป็นสีน้ำเงินสีเทาเข้มหรือสีดำพี่ก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นเทาอ่อนหน่อยๆมีความรู้สึกว่าชุดเข้มเนี่ยถ้าสมมติไม่ได้ออกงานที่เป็นทางการอะไรเนี่ยก็อาจจะไม่ใช้ซึ่งในเรื่องเนี้ยส่วนมากเราจะเจอพ่อแม่เนี่ยอยู่ที่บ้านทั้งนั้นก็เลยเอาโทนนี้แต่เดี๋ยวอาจจะมีปรับโทนอะไรได้อีกอะไรแบบนี้แต่คิดว่าโทนเนี้ยดูแล้วคนดูจะตัดสินใจได้ว่าบ้านแต่ละบ้านมันมีคาแรคเตอร์ที่ไม่เหมือนกันเดี๋ยวพอถึงอีกบ้านหนึ่งปั๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าบ้านนั้นน่ะมันจะมีความพ่อก็ไปทางธรรมะแต่แม่เนี่ยยังไม่ทำธรรมะเลยแล้วลูกเนี่ยก็เป็นคนที่เคร่งขรึมแล้วก็มีอะไรในใจอยู่ตลอดเวลาการที่เราเลือกเสื้อผ้าเราไม่ได้เลือกว่าใส่แล้วสวยนะแต่เราเลือกสีเราเลือกแบบให้ดูคาแรคเตอร์อย่างสังเกตเสื้อผ้าของแม่ดูแล้วผ่อนคลายไม่มีความที่รู้สึกว่ามันจะใส่แล้วดูแบบว่าทรงอำนาจหรือว่าดูเป็นเจ้ายศเจ้าอย่างไปคือถึงบ้านนี้ก็จะรวยแต่เขารู้ตัวเองว่าเขาเป็นคนที่ติดดินงั้นมันก็เลยจะเป็นแบบเสื้อผ้าที่เราเลือกมาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรันก็ยังเป็นลูกอีกคนหนึ่งของแม่นะเสียใจที่สุดแล้วที่เลือกแต่งงานกับคุณแน่ใจแล้วเหรอว่าจะหย่ากันนะถ้าเลือกเมียไม่ดีก็ยอมรับมาเถอะว่าเลือกไม่ดีเดี๋ยวเย็นนี้พี่มารับน้องนินกลับบ้านไม่ต้องอย่าลืมสิคะว่าเราเป็นคู่รักไอดอลไม่ได้อยู่ต่อหน้าใครจะทำดีกับฉันทำไมก็แค่เลี้ยงข้าวคนแก่กลัวว่าจะอดตายไม่มีกินแม่ผมเชื่อว่าก็จะเป็นอีกหลายๆมุมที่ทุกคนไม่เคยได้เห็นจากนักแสดงหลายๆคนโดยเฉพาะตัวผมนี่แน่นอนไม่เคยเล่นเป็นคนดีขนาดนี้ไม่เคยแบบสุภาพอ่อนโยนขนาดนี้อยากให้ทุกคนมาดูตัวละครอาจมาแกะข้อคิดจากมันเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่อยากให้ทุกคนดูเลยว่าอย่าถลำลึกไปเป็นแบบนี้เวลาเราไปเจอปมอะไรมาก็ตามในสังคมอย่างเงี้ยอย่าเป็นแบบมันอย่าไปคิดแค้นขนาดนั้นอย่าไปสุดโต่งขนาดนั้นมันต้องมีตรงกลางเลยอยากให้ทุกคนได้มาดูอัดในมุมที่เป็นตัวอย่างไม่ดีในสังคมครับผมตัวละครนี้นะคะเป็นตัวละครที่อยากให้ทุกคนเอ็นดูหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นตัวละครที่รักเขาฝ่ายเดียวอีกแล้วเล่นกี่เรื่องก็แอบรักเขาไม่เคยสมหวังเลย แต่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจแล้วก็เนื้อเรื่องค่อนข้างน่าสนใจมากเรียกว่าดูทุก EP แล้วอยากดูต่อไปเรื่อยๆใช่ค่ะก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะนักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานกันมากๆผลงานออกมาดีแน่นอนเลยค่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวของชีวิตหลังแต่งงานของแบบที่เราเห็นได้จริงแล้วกันมันมีหลายแง่มุมมีหลายเรื่องราวมากให้ติดตามคือในเรื่องนี้มันก็มีหลายเหตุการณ์ที่มันเป็นตัวแปรสำคัญหลายๆอย่างทำให้แบบชีวิตคู่มีผลกระทบมีเรื่องราวที่มันต้องแบบไม่เข้าใจกันหรือว่าแบบปรับจูนเข้าหากันอะไรเงี้ยผมว่านอกจากการดูเพื่อความบันเทิงแล้วมันจะได้แบบแง่มุมได้ข้อคิดอะไรกลับไปเยอะพอสมควรเพราะว่าตัวละครหลายๆตัวเนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่แบบพยายามจะเล่าออกมาในเรื่องนี้สำหรับกิ่งกมลเหรอเอาจริงๆนะเวลาเล่นไปก็อินจริงป้าอินมากเลยอะรู้สึกว่าแบบคือคิดว่าเป็นพี่รันเป็นลูกจริงๆเลยอะแล้วก็คิดว่าพี่รันเนี่ยไปมีครอบครัวจริงๆก็คือกับน้องออมอะไรเงี้ย
เวลาเราเล่นไปทำให้เรามองย้อนไปถึงลูกตัวเอง แล้วก็คิดว่าฉันจะไม่เป็นเหมือนกิ่งกมลแน่นอน คือให้คติกับตัวเองไว้เลยว่าฉันไม่ใช่สไตล์นั้นแน่นอน ยิ่งเล่นยิ่งสัมผัสได้เลยว่าฉันไม่ใช่กิ่งกมลแล้วก็ยิ่งเล่นยิ่งทำให้รู้สึกว่าฉันคงจะต้องเลี้ยงลูกให้ลูกเนี่ยแบบมีความคิดเป็นของตัวเองให้มากๆแล้วก็เราจะสนับสนุนทุกอย่างที่ดีที่ลูกต้องการคือเราจะไม่เป็นกิ่งกมลที่เลี้ยงแบบที่เป็นในเรื่องนี้เด็ดขาดมันทำให้กิ๊กมองย้อนไปหลายๆอย่างมากๆเลยเล่นแล้วแบบขนลุกอะทุกครั้งที่กิ๊กเข้าแล้วก็มีฉากที่แบบว่ามีการปะทะอารมณ์กับรันน่ะจะรู้สึกได้เลยว่าแบบว่าความเป็นแม่มันมาแล้วก็ความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่คือมีคนแบบนี้จริงๆใช่ไหมฉันจะไม่เป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้กิ๊กมีความรู้สึกว่าไม่ว่ากิ๊กจะอยู่ในโพสิชันไหนก็ตามเนี่ยกิ๊กก็จะแบบว่าอยากจะสอนลูกให้ลูกเนี่ยรู้สึกว่าให้ลูกแค่ว่าลูกต้องรักตัวเองมากๆแม่เนี่ยเป็นแค่ผู้ให้กำเนิดคนหนึ่งใช่แต่ว่าแม่ก็คือเซฟโซนของลูกเมื่อวันหนึ่งที่ลูกมีปัญหาอยากให้ลูกรู้ว่าสิ่งแรกที่ลูกจะกลับมาก็คือมาหาแม่กิ๊กรู้แค่นั้นแต่เนื้อหาที่สำคัญที่สุดที่อยากให้คนธรรมดาคนผู้ชมธรรมดาปกติเนี่ยอยากเข้ามามุงดูกันหน่อยคือให้ตัดอคติที่เป็นเรื่องของหญิงรักหญิงหรือว่าเรื่องที่มีเลิฟซีนออกไปซะแล้วคุณจึงจะเห็นว่านี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงเรื่องของครอบครัวที่รักมากเกินไปรักจนอันตรายแล้วก็ควรจะมีความรักที่พอดิบพอดีกับลูกเต้าของตัวเองไหมอยากจะให้ดูเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ให้ทางแก้ปัญหาใดๆแต่มันเป็นการชี้ให้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ถ้าคนดูแล้วรับรู้ถึงปัญหานี้ที่เกิดขึ้นให้กลับมามองครอบครัวของตัวเองหรือครอบครัวของคนใกล้ตัวว่ามันมีปัญหานี้เกิดขึ้นไหมถ้ามีเราจะใช้วิธีแก้ยังไงเหมือนกับที่พี่กิ๊กคิดแก้ให้เมื่อกี้ว่าถ้าเป็นพี่กิ๊กเองพี่กิ๊กจะคิดยังไงเราก็เหมือนกันเราก็อยากให้คนดูเนี่ยได้มาดู40กว่านาทีเนี่ยดูละครในแต่ละตอนเนี่ยโอเคสนุกด้วยดูแล้วก็ขำดีหรือว่าเศร้าดีเพราะว่ามันเป็นละครที่เป็นดราม่ามีหลายรสชาติแต่ในขณะเดียวกันในหลายรสชาติที่เราให้นั้นน่ะเราไม่ได้ให้ดูแต่รสลูกกวาดอย่างเดียวแต่เราใส่สาระที่เป็นประโยชน์เข้าไปด้วยแต่หลิงออมเป็นตัวแทนของคนที่มีปัญหาในครอบครัวที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตนี้ดูการแสดงของนักแสดงที่แบบว่ามีฝีมือทั้งหลายแหละที่อยู่ในเรื่องนี้ดูเนื้อเรื่องที่มีประโยชน์กับชีวิตจริงบางทีสิ่งที่เราเห็นในชีวิตจริงใน X ใน Facebook ในอะไรเนี่ยเรื่องปัญหาครอบครัวที่เกิดขึ้นว่าเรื่องพี่น้องเรื่องแม่ลูกเรื่องพ่อแม่เรื่องอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ในเรื่องนี้เหมือนกันมันเบสออนชีวิตจริงเพราะฉะนั้นดูให้รู้ว่าชีวิตเนี่ยมันเกิดจากอะไรทำไมมันถึงมีปัญหาทางเราอาจจะไม่ได้เสนอทางแก้ปัญหาให้แต่ว่าอาจจะดูไปแล้วก็ไปคิดต่อเองว่าถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นเราจะแก้ปัญหาชีวิตอย่างนี้อย่างไรคนอื่นในครอบครัวเราจะอึดอัดไหมกับการใช้ชีวิตแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนเรื่องนี้มันสอนให้เราบาลานซ์ป่ะหมายถึงแบบระหว่างภรรยากับคุณแม่หรือในความเป็นจริงถ้าคนดูเราแบบมันคือแบบมันคือแฟนเรากับครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราอาจจะไม่ต้องเลือกตามพี่รันก็ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือการบาลานซ์ว่าแบบรักษาความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่แบบมีปัญหาก็ควรจะแบบมีที่ปรึกษาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่หลิงเรียนรู้จากรันหลิงรู้สึกว่าถ้าตามเรื่องนี้บางทีคือหลิงเป็นคนที่แบบว่าจริงๆก็แอบชอบอยู่กลางอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเจอตัวละครรันอะบางทีรู้สึกว่าจริงๆอะตรงกลางอะอาจจะไม่เวิร์กมันไม่มีคำว่ากลางอะกลางอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบที่ดีที่สุดมันต้องเลือกถ้าถึงเวลาต้องเลือกอะยังไงก็ต้องเลือกเพื่อให้ชัดเจนไปเลยเพื่อให้เคลียร์ไปเลยไม่งั้นเรื่องมันก็จะแบบยืดไปไม่หยุดชีวิตมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยปัญหาก็จะไม่ได้ถูกแก้อันนี้คือเรื่องหนึ่งที่หลิงแบบเรียนรู้กับตัวละครตัวนี้สุดท้ายชีวิตก็คือเป็นของเราเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนใดคนหนึ่งค่ะสุดท้ายนะคะก็หวังว่าคนดูจะได้ข้อคิดหรือว่าอะไรบางอย่างจากวาดฝันวันวิวาห์ด้วยนะหรือว่าถ้าทุกคนที่ดูอยู่มีความแบบว่าsituation เดียวกัน
ก็มาแชร์กับเราได้ว่าตัวเองแก้ไขปัญหายังไงได้บ้าง ใช่เพราะออมเชื่อว่าแบบน่าจะมีอีกหลาย ๆ คนที่เจอปัญหาอะไรประมาณนี้ ใช่ ก็ลองมาแบบเป็นคอมมูนิตี้เล็กๆพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันดีกว่า ขอให้คนที่ดูเรื่องนี้ได้อะไรไปไม่มากก็น้อย อย่างน้อยได้ความสนุกสนานได้ความสุขกลับไปแล้วก็ดีใจแล้วฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ วาดฝันวันวิวานะคะ ทุกวันศุกร์เวลา 20:30 ทางช่อง 3 กด 33 แล้วเจอกันนะ ได้ยินคำว่ารักของฉันหรือเปล่ารักฉันอยู่ในเสียงกระซิบเบาๆลองสัมผัสด้วยใจสัมผัสของเราจะทำให้เธอเข้าใจได้ยินคำว่ารักของฉันไหมเธอใช้ความรู้สึกจะรู้ได้จะรักลึกซึ้งมากมายสัมผัส